เหมือนขอนไม้เลยอะเอ้ยแต่ก็ได้อยู่นะแต่เนื้อดูเนื้อมันได้อยู่นะต่างกันไหมอันนี้มันดูฉ่ำๆใช่อันนี้มันจะฉ่ำเห็นไหมอันนี้คือเราก็เอามันญี่ปุ่นอะไรมาด้วยใช่ครับเขาแค่เปรียบเทียบอันนี้คือของสำลีอันนี้คือของมันญี่ปุ่นที่ซื้อมาแพงเราแค่จะมาเทียบอันนี้มันญี่ปุ่นอันนั้นมันญี่ปุ่นน่าจะปลูกที่เวียดนามแล้วเราจะลองชิมดูเนื้อมันเผายั่วๆจ้าได้กินแล้วเย้ต้องอย่างนี้เลย